กาลครั้งหนึ่งไม่นานนักมีเด็กชายลูกของเศรษฐีผู้หนึ่งเขามีความมุ่งมั่นที่จะเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จเป็นสุดยอดฝีมือผู้ยิ่งใหญ่ในอนาคตเขาจึงตั้งใจศึกษาเล่าเรียนกับอาจารย์หลายคนและขยันอ่านตำรับตำราอย่างไม่เคยเกียจคร้านเศรษฐีผู้เป็นพ่อก็รู้สึกภาคภูมิใจในตัวของลูกชายของตนเป็นอย่างมากและพยายามช่วยส่งเสริมไม่ว่าเด็กชายอยากจะเรียนรู้สิ่งใดเศรษฐีก็จะพยายามจัดหาตำรับตำราและครูอาจารย์มาสอนให้เสมอวิชาดูดความรู้เอาล่ะวิชาศาสตร์แห่งความสำเร็จเจ้าก็ได้เรียนรู้จากข้าจนหมดสิ้นแล้วท่านอาจารย์ท่านยังมีวิชาอื่นที่จะสอนข้าได้อีกหรือไม่เรื่องที่ข้าพอเชี่ยวชาญอีกก็มีเรื่องศาสตร์แห่งการเอาชนะใจคนเจ้าอยากเรียนรู้ไหมล่ะข้าอยากเรียนครับท่านอาจารย์แต่แล้ววันหนึ่งเด็กชายก็รู้สึกว่าอันความรู้มากมายในใต้ล่านั้นแต่ละเรื่องกว่าจะร่ำเรียนสำเร็จกว่าจะเข้าใจได้อย่างลึกซึ้งเหตุใดจึงต้องใช้เวลานานเหลือเกินอย่างนี้ต่อให้ข้าร่ำเรียนไปตลอดทั้งชีวิตก็คงเรียนได้สำเร็จเพียงไม่กี่เรื่องเท่านั้นแล้วข้าจะเป็นสุดยอดฝีมือผู้ยิ่งใหญ่ในยุทธภพได้อย่างไรข้าว่าในยุทธภพจะต้องมีเคล็ดวิชาดูดความรู้อย่างแน่นอนเลยมิฉะนั้นเหล่าจอมยุทธจะมีวรยุทธสูงส่งได้อย่างไรเมื่อคิดได้ดังนั้นวันต่อมาเด็กชายก็ได้เอ่ยกับอาจารย์ของเขาว่าเอาล่ะวันนี้เราจะมาเรียนรู้ศาสตร์แห่งการเอาชนะใจคนท่านอาจารย์ข้าไม่อยากเรียนศาสตร์แห่งการเอาชนะใจคนแล้วข้าอยากจะเรียนเคล็ดวิชาดูดความรู้ท่านพอที่จะสอนข้าได้หรือไม่เคล็ดวิชาดูดความรู้อะไรอย่างนั้นหรือข้าไม่เห็นเคยได้ยินมาก่อนเลยก็เคล็ดวิชาที่ทำให้เราสามารถดูดความรู้ต่างๆเข้ามาใส่สมองได้อย่างรวดเร็วเลยอย่างไรล่ะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาอย่างมากมายกว่าจะเรียนรู้สิ่งต่างๆได้สำเร็จวิชาแบบนั้นมันไม่มีอยู่จริงหรอกจะเป็นเช่นนั้นไปได้อย่างไรหากวิชาดูดความรู้ไม่มีอยู่จริงแล้วเหตุใดบางคนจึงมีความรู้อย่างล้ำลึกบางคนแม้ไม่ได้ร่ำเรียนมาแต่ก็ยังเก่งสามารถทำโน่นทำนี่ได้อย่างมากมายหากมิใช่พลังดูดความรู้แล้วจะเป็นอะไรบางทีอาจจะเป็นเพราะพรสวรรค์ของคนแต่ละคนมิเหมือนกันก็เป็นได้ข้าไม่เชื่อท่านอาจารย์หรอกต้องมีวิชาดูดความรู้อย่างแน่นอนเด็กชายจึงเดินจากอาจารย์มาอย่างหัวเสียพลันเขาก็นึกขึ้นได้ข้าลืมคิดไปว่าท่านอาจารย์เฉินกุ้ยเซียงแห่งเขาปัญญายุทธท่านเป็นผู้เยี่ยมยุทธรอบรู้เรื่องราวมากมายในใต้ล่าท่านจะต้องรู้จักเคล็ดวิชาดูดความรู้อย่างแน่นอนเลยเราไปขอให้ท่านอาจารย์สอนให้เราดีกว่าว่าแล้วเด็กชายจึงได้เดินทางไปยังเขาปัญญายุทธในทันทีขณะที่ไปถึงนั้นเฉินกุ้ยเซียงก็กำลังที่จะชงชาดื่มอยู่พอดีคารวะท่านอาจารย์เฉินกุ้ยเซียงมาหาข้ามีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอันใดอย่างนั้นหรือเด็กน้อยท่านอาจารย์ข้าน้อยอยากเรียนเคล็ดวิชาดูดความรู้ท่านพอที่จะรู้จักเคล็ดวิชานี้หรือไม่เคล็ดวิชาดูดความรู้อย่างนั้นหรือใช่ครับข้าน้อยเบื่อที่จะต้องใช้เวลาอย่างมากมายกว่าจะเรียนรู้สิ่งต่างๆได้แต่ละเรื่องข้าน้อยอยากสามารถดูดความรู้ต่างๆเข้ามาสู่สมองได้อย่างรวดเร็วเลยเคล็ดวิชาแบบนี้มีหรือไม่ครับวิชาดูดความรู้จะว่าไปแล้ววิชาแบบนั้นก็พอมีจริงหรือครับท่านอาจารย์ข้าน้อยอยากเรียนรู้เคล็ดวิชานี้ท่านพอที่จะช่วยสอนข้าน้อยได้หรือไม่เฉินกุ้ยเซียงได้ฟังก็ยิ้มอย่างเมตตาแล้วเอ่ยว่าเช่นนั้นเด็กน้อยเอ๋ยเจ้าพอที่จะชงชาเป็นหรือไม่เป็นครับข้าน้อยชงเป็นข้าชงเก่งเลยแหละอย่างนั้นเจ้าช่วยชงน้ำชาให้อาจารย์ดื่มเสียก่อนเถิดได้ครับท่านอาจารย์เด็กชายได้ชงชาแล้วก็เทชาใส่ถ้วยยกมาให้เฉินกุ้ยเซียงน้ำชาได้แล้วครับท่านอาจารย์เฉินกุ้ยเซียงรับน้ำชามาดื่มอย่างชื่นใจแล้วจึงเอ่ยขึ้นมาว่าเด็กน้อยเจ้ารู้หรือไม่ว่าเหตุใดกาน้ำชาจึงต้องมีปากที่เรียวเล็กก็เพราะว่าในกาน้ำชานั้น
มีทั้งใบชาและน้ำชาปะปนกันอยู่เราต้องการกินแค่น้ำชามิได้ต้องการกินใบชาปากกาที่เรียวเล็กสามารถกรองเอาแต่น้ำชาออกมาได้อย่างไรล่ะครับถูกต้องแล้วว่าแล้วเฉินกุ้ยเซียงก็ได้ถามต่อไปอีกว่าเจ้าอ่านตำรับตำรามามากมายความรู้ที่ได้เป็นประโยชน์ต่อเจ้ามากน้อยเพียงใดจะว่าไปก็เพียงไม่กี่หน้าแล้วครูอาจารย์สอนสิ่งต่างๆเจ้ามากมายมีสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อเจ้ามากน้อยเพียงใดจะว่าไปก็เพียงไม่กี่เรื่องการเรียนรู้ก็เหมือนกับการชงชานั่นเองอันความรู้มากมายในใต้ล่าก็มีทั้งเรื่องที่เป็นประโยชน์และมิเป็นประโยชน์ต่อเราปะปนกันอยู่หากเราสามารถกลั่นกรองเอาแต่เฉพาะเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อเราได้ก็จะช่วยย่นระยะเวลาในการเรียนรู้ได้อย่างมหาศาลกรองชายังพอใช้ปากกากรองได้แต่ความรู้มันไม่มีตัวตนเราจะใช้สิ่งใดกรองได้อย่างนั้นหรือสิ่งที่ใช้กลั่นกรองความรู้ได้ก็คือคำถามนั่นเองคำถามจะใช้กลั่นกรองความรู้ได้อย่างไรอย่างนั้นหรือคำถามนั้นช่วยให้เราเจาะจงเรื่องราวที่อยากรู้ได้โดยไม่ต้องเสียเวลาไปกับสิ่งที่มิเกี่ยวข้องสิ่งที่มิเป็นประโยชน์หรือสิ่งที่รู้แล้วและยังสามารถเจาะลึกสิ่งที่อยู่นอกเนื้อตำราได้อีกด้วยคำถามจึงเป็นสุดยอดวรยุทธ์แห่งการเรียนรู้ข้าน้อยเข้าใจแล้วคำถามก็คือเคล็ดวิชาดูดความรู้นั่นเองเช่นนั้นขอให้เจ้ามันฝึกปรือเมื่อถามอย่างลึกซึ้งเจ้าจะเข้าถึงคุ้มทรัพย์แห่งปัญญาเมื่อได้รับคำชี้แนะจากเฉินกุ้ยเซียงดังที่หวังแล้วเด็กชายจึงได้ขอตัวลากลับขอบคุณท่านอาจารย์ที่ช่วยชี้แนะข้าน้อยจะหมั่นฝึกปรือเด็กชายเดินทางกลับบ้านด้วยจิตใจที่เบิกบานเมื่อกลับไปถึงบ้านเขาก็ได้เข้าไปพูดกับพ่อของเขาว่าท่านพ่อข้าไม่อยากได้อาจารย์มาสอนแบบเดิมแล้วแหละอ้าวเจ้าไม่อยากร่ำเรียนแล้วอย่างนั้นหรือข้าจะเรียนรู้ด้วยการถามข้าอยากได้อาจารย์ที่ให้คำปรึกษาเพื่อให้ข้าได้ไถ่ถามปัญหาต่างๆอย่างนั้นหรือแล้วเจ้าอยากปรึกษาใครบ้างล่ะเศรษฐีก็ได้จัดหาอาจารย์เพื่อมาให้คำปรึกษาแก่เด็กชายตามที่เด็กชายขอตั้งแต่นั้นมาเด็กชายก็ได้ตั้งหน้าตั้งตาเรียนรู้ตามวิถีทางใหม่ของเขาอย่างตั้งใจท่านชาวนาการปลูกข้าวต้องทำอย่างไรอย่างนั้นหรือก็ต้องรู้จักเตรียมดินเตรียมกล้าและดูฟ้าดูฝนน่ะสิการเตรียมดินต้องทำอย่างไรอย่างนั้นหรือเราก็ต้องไถคราดน่ะสิการไถคราดต้องทำอย่างไรอย่างนั้นหรือเราก็ต้องใช้คันไถและใช้แรงงานวัวควายน่ะสิเป็นที่ปรึกษานี่เหนื่อยแฮะท่านกุ๊กเทวดาการทำอาหารให้อร่อยต้องทำอย่างไรอย่างนั้นหรือก็ต้องรู้จักเลือกวัตถุดิบรู้จักใช้ไฟรู้ขั้นตอนก่อนและหลังแล้ววัตถุดิบที่ดีเป็นอย่างไรอย่างนั้นหรือก็ต้องสดใหม่นะสิแล้ววัตถุดิบที่สดใหม่ดูอย่างไรอย่างนั้นหรือก็ต้องฝึกสังเกตลักษณะกลิ่นสีสัมผัสของวัตถุดิบแต่ละชนิดนะสิเด็กชายชอบวิธีการเรียนรู้แบบใหม่ของเขามากเพราะทำให้ได้เรียนรู้ในเรื่องที่อยากรู้จริงๆแถมยังสนุกไม่น่าเบื่อและประหยัดเวลาอีกด้วยการเรียนรู้ด้วยคำถามนี้ดีจริงๆด้วยข้ารู้สึกว่ามีความรู้เพิ่มขึ้นมากกว่าแต่ก่อนเยอะเลยเด็กชายรู้สึกว่าได้รับความรู้ต่างๆจนเป็นที่พอใจแล้วจึงได้เอ่ยกับบรรดาที่ปรึกษาของเขาว่าท่านอาจารย์ทั้งสองข้าว่าข้าคงถามพวกท่านจนหมดทุกเรื่องแล้วแหละคงไม่มีเรื่องอันใดจะถามอีกต่อไปแล้วเช่นนั้นต่อไปพวกข้าก็มิต้องมาให้คำปรึกษาเจ้าอีกแล้วอย่างนั้นหรือใช่ครับวันหนึ่งเด็กชายจึงอยากแสดงฝีมือในสิ่งที่ได้เรียนรู้มาให้พ่อของเขาดูท่านพ่อวันนี้ข้าจะแสดงฝีมือการทำอาหารที่ได้ร่ำเรียนมาทำอาหารให้ท่านได้กินเองโอ้ดีมากเลยว่าแต่เจ้าจะทำเมนูอะไรล่ะ7 ดาวลูกไก่ว่าแล้วเด็กชายจึงได้ออกไปจ่ายตลาดเพื่อทำเมนู7 ดาวลูกไก่ดังที่ตั้งใจไว้ซึ่งเมนูนี้ต้องใช้เห็ดถึง7 ชนิดแต่ว่าการจ่ายตลาดกลับไม่ง่ายอย่างที่คิดไว้ท่านพ่อคะข้ามาซื้อเห็ด7 ชนิดร้านข้ามีเห็ดแค่3 ชนิดเองที่เหลือเจ้าลองไปหาที่ร้านอื่นก็แล้วกันนะได้ครับแต่เมื่อไปที่ร้านอื่นก็ไม่มีเช่นเดียวกัน
ร้านข้าก็มีเห็ดแค่3ชนิดเหมือนกันฤดูกาลนี้ก็หาเห็ดได้เพียง3ชนิดเท่านี้แหละเด็กชายจึงเดินทางกลับบ้านด้วยความผิดหวังแม้จะหาวัตถุดิบอื่นๆได้ครบแต่เมนู7ดาวลูกไก่ต้องใช้เห็ดถึง7ชนิดในการทำแต่เราหาเห็ดมาได้แค่3ชนิดแล้วจะเป็น7ดาวลูกไก่ไปได้อย่างไรแบบนี้ก็กลายเป็นเมนู3ดาวลูกไก่ไปนะสิแต่สุดท้ายเด็กชายก็ตัดสินใจทำอาหารเท่าที่หาวัตถุดิบมาได้เอาละลองทำเป็นเมนู3ดาวลูกไก่แทนก็แล้วกันเด็กชายเริ่มลงมือทำอาหารในครัวของเขาแต่แล้วเขาก็พบว่าการทำอาหารไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเขาต้องประสบปัญหาอีกหลายอย่างจนทำให้เขาไม่สามารถทำอาหารดังที่ตั้งใจไว้ได้สำเร็จไม่ไหวการทำอาหารวันนี้ล้มเหลวไม่เป็นท่ารสชาติก็ไม่ได้เรื่องเด็กชายเดินออกจากครัวด้วยความสับสนในจิตใจทำไมยิ่งทำยิ่งมีปัญหาเช่นนี้นะทั้งที่เราก็คิดว่าเรียนรู้มาอย่างทะลุปลุกโปร่งแล้วแท้ๆแต่เหตุไฉนเวลาทำงานจริงกลับเหมือนว่าความรู้ที่ร่ำเรียนมามิสามารถใช้การใดๆได้เลยหรือว่าเราพลาดอะไรไปอย่างนั้นหรือเห็นทีเราต้องไปขอคำชี้แนะจากท่านอาจารย์เฉินกุ้ยเซียงอีกสักครั้งแล้วเมื่อคิดได้ดังนั้นเด็กชายจึงเดินทางไปยังเขาปัญญายุทธโดยพลันเมื่อไปถึงเขาปัญญายุทธเด็กชายก็รีบเข้าไปหาเฉินกุ้ยเซียงทันทีคารวะท่านอาจารย์มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอันใดอีกอย่างนั้นหรือเด็กน้อยเด็กชายจึงได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้เฉินกุ้ยเซียงฟังท่านอาจารย์เหตุใดความรู้ที่ข้าน้อยอุตส่าห์ร่ำเรียนมาเมื่อนำมาใช้งานจริงกลับดูเหมือนไม่มีประโยชน์อันใดเลยเมื่อเฉินกุ้ยเซียงได้ฟังก็ยิ้มอย่างใจเย็นแล้วเอ่ยว่าเช่นนั้นก็แสดงว่าเจ้าได้เข้าสู่ขั้นสุดยอดของเคล็ดวิชาแล้วนะสิขั้นสุดยอดของเคล็ดวิชาคืออะไรอย่างนั้นหรือครับเด็กน้อยเอ๋ยอันว่าคำถามนั้นถามอย่างตื่นเขินคำตอบย่อมตื่นเขินถามอย่างลึกซึ้งคำตอบย่อมลึกซึ้งคำถามอันลึกซึ้งจะนำสู่คำตอบที่มีคุณค่าต่อชีวิตเจ้าอย่างแท้จริงถามอย่างลึกซึ้งคือขั้นสุดยอดของเคล็ดวิชาดูดความรู้แล้วข้าน้อยจะถามคำถามที่ลึกซึ้งได้อย่างไรอย่างนั้นหรือเฉินกุ้ยเซียงได้ฟังก็ยิ้มอย่างใจเย็นแล้วเอ่ยว่าเจ้าไม่ต้องกังวลเจ้าจงกลับไปถามอาจารย์ของเจ้าอีกครั้งแล้วเจ้าจะเข้าใจทุกอย่างได้เองเมื่อได้รับคำชี้แนะแล้วเด็กชายจึงได้ขอตัวลากลับเด็กชายได้กลับไปหากุ๊กเทวดาอีกครั้งท่านอาจารย์กุ๊กเทวดาครับข้ามีเรื่องอยากขอคำปรึกษาท่านอีกสักหน่อยเด็กน้อยเจ้ายังมีเรื่องสงสัยอันใดอีกอย่างนั้นหรือท่านพอที่จะตามข้ามาสักหน่อยจะได้หรือไม่ได้สิว่าแล้วเด็กชายก็ได้พากุ๊กเทวดาไปที่ตลาดพร้อมกับถามว่าข้าต้องการใช้เห็ดถึง7ชนิดแต่ข้าหามาทั้งตลาดได้แค่3ชนิดเองคนขายบอกว่าฤดูกาลนี้หาเห็ดได้เพียงเท่านี้ข้าต้องทำอย่างไรดีหาเห็ดสดไม่ได้ก็เปลี่ยนไปใช้เห็ดแห้งแทนสินำมาแช่น้ำรสชาติก็คล้ายกันใช้แทนกันได้จริงด้วยสิถ้าเป็นเห็ดแห้งก็ต้องมีขายตลอดทุกฤดูกาลอย่างแน่นอนแล้วเด็กชายก็ได้พากุ๊กเทวดาไปยังบ้านของเขาเมนูนี้ตามสูตรต้องใช้มะนาว1ช้อนข้าก็ทำตามแล้วแต่เหตุใดรสชาติไม่เห็นเปรี้ยวดังที่คิดเลยอย่าไปยึดติดกับสูตรมากนักวัตถุดิบตามธรรมชาติมักมิได้มีรสชาติเท่ากันเสมอไปมะนาวแต่ละลูกแต่ละฤดูกาลก็มีความเปรี้ยวมิเท่ากันเจ้าต้องจดจำรสชาติและใช้การชิมในการกะปริมาณอาหารจึงจะมีความแน่นอนใช้การชิมช่วยกะปริมาณอย่างนี้นี่เองน้ำซุปหม้อนี้ข้าเผลอปรุงเค็มเกินไปอย่างนี้ข้าคงต้องทิ้งไปเสียแล้วอย่างนั้นหรือยังมิต้องทิ้งหรอกบางครั้งเราก็พลาดได้หามันฝรั่งปอกเปลือกใส่ลงไปสัก 1-2 หัวแล้วต้มต่อสักพักแล้วตักออกความเค็มจะลดลงหรือจะใช้วิธีต้มน้ำซุปจืดอีกหม้อมาเทผสมให้เจือจางก็ได้แก้น้ำซุปอย่างนี้นี่เองและแล้ววันนั้นเด็กชายก็สามารถทำเมนู7ดาวลูกไก่ได้สำเร็จดังที่หมายเจ้ายังมีเรื่องอื่นใดที่จะถามไถ่ข้าอีกหรือไม่จริงๆแล้วข้ามีสิ่งที่อยากเรียนรู้จากท่านอยู่อีกมากมายแต่ข้าว่าข้าถามท่านแต่เพียงเท่านี้ก็พอแล้วแหละครับ
เพราะข้านั้นโง่เขลามิว่าจะฝึกปรืออย่างไรก็คงมิสามารถเป็นสุดยอดฝีมือเหมือนดั่งท่านได้หรอกกุ๊กเทวดาได้ฟังก็ได้เอ่ยกับเด็กชายด้วยความเอ็นดูว่าฉะไหนจึงคิดเช่นนั้นข้ากลับเห็นว่าวันนี้เจ้ามีทักษะยุทธเพิ่มขึ้นกว่าเดิมตั้งเยอะจะเป็นเช่นนั้นไปได้อย่างไรข้าเคยถามคำถามท่านมากมายแต่กลับเหมือนยังมิรู้อันใดเลยยังคงต้องคอยถามคำถามท่านอยู่ร่ำไปประหนึ่งเป็นวันแรกที่ข้าได้พบท่านอย่างไรอย่างนั้นข้าไม่ได้พัฒนาตนขึ้นเลยสักนิดมิเหมือนกันสักหน่อยคำถามที่เจ้าถามข้าเมื่อครั้งก่อนๆนั้นเจ้าถามแต่คำถามกว้างๆที่คนทั่วไปมักถามกันแต่คำถามของเจ้าวันนี้ข้าเห็นมีแต่บรรดากุ๊กด้วยกันเท่านั้นแหละถึงถามคำถามแบบนี้ดุจดั่งสายลมแห่งปัญญาได้พัดผ่านเข้ามาข้าเข้าใจแล้วหากข้ามัวแต่ร่ำเรียนเอาแต่ถามเพียงอย่างเดียวมิฝึกฝนนำไปใช้ก็คงมิอาจเห็นปัญหาและมิสามารถถามคำถามอย่างเช่นในวันนี้ได้ถามอย่างลึกซึ้งเป็นอย่างนี้นี่เองและแล้วเด็กชายก็ได้นำเมนู7 ดาวลูกไก่ฝีมือของเขามาให้พ่อของเขาทานตามที่ได้เอ่ยปากไว้พอทานได้ไหมครับท่านพ่อเยี่ยมยุทธเยี่ยมยุทธเมนูดาวลูกไก่ที่เรื่องชื่อรสชาติอร่อยเช่นนี้นี่เองข้าขออีกชามจะได้ไหมปัญญายุทธจากเรื่องนี้คำถามคือเครื่องมืออันทรงประสิทธิภาพที่ช่วยให้เราเข้าถึงความรู้ต่างๆได้อย่างรวดเร็วและตรงความต้องการของเรามากที่สุดแต่ผลลัพธ์ของคำถามนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเราถามอะไรและถามอย่างไรถามอย่างตื้นเขินหรือถามอย่างลึกซึ้งคำถามที่ตื้นเขินคือคำถามกว้างๆที่ไม่รู้จะให้ตอบประเด็นไหนถ้าจะตอบก็ประหนึ่งอ่านหนังสือให้ฟังส่วนคำถามที่ลึกซึ้งคือคำถามที่แคบมีประเด็นชัดเจนแสดงให้เห็นว่าผู้ถามได้มีการไตร่ตรองเรียบเรียงมาเป็นอย่างดีคำถามประเภทนี้แม้ตอบน้อยแต่มักได้แก่นสารมากฉะนั้นแล้วเมื่อจะถามขอให้ถามอย่างลึกซึ้งอยากมีความคิดที่แกร่งกล้าต้องฝึกปรือปัญญายุทธโปรดกดติดตาม YouTube ปัญญายุทธและ Facebook ปัญญายุทธปัญญายุทธชุดช่วยคนให้ได้หลุดพ้นความทุกข์เข็นปลุกปลอบใจให้ร่มเย็นให้ได้มองเห็นความเป็นจริง